คุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของทางด้านกลุ่ม G7 นะครับซึ่งมีการประชุมกันเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกการประชุมนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เป็นการประชุมกันที่ประเทศอิตาลีนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยอิตาลีนั้นเป็นประธานการประชุมผู้นำคนสำคัญเนี่ยนะครับของกลุ่ม G7 นั้นเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับไม่ว่าทางด้านในส่วนของโจไบเดนเองนะครับทางด้านในส่วนของจอร์เจียเมโลนีนะครับโอลาฟโชก็เข้าร่วมการประชุมฟูมิโอกิชิดะจากญี่ปุ่นนะครับนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเองจัสตินทรูโดก็เข้าร่วมการประชุมนะครับรวมถึงเอมมานูเอลมาครงนอกจากนั้นครับในการประชุมครั้งนี้คุณผู้ชมครับก็มีการเชิญแขกคนสำคัญนะครับนั่นก็คือทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนนะครับเนื่องจากว่าการประชุมนั้นมันมีวาระพิเศษเรื่องของการให้การช่วยเหลือยูเครนครับทีนี้การช่วยเหลือยูเครนนั้นเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้างคุณผู้ชมสิ่งที่เขาเป็นประเด็นอยู่กันตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือว่าจะทำอย่างไรในการที่จะเอางบประมาณเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือยูเครนได้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านในส่วนของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนเงินเนี่ยให้กับทางด้านฝั่งของยูเครนรวมถึงกลุ่ม G7 เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยเงินกู้เนี่ยให้กับยูเครนเนี่ยนะครับ50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีนี้ถามว่าแล้วจะทำอย่างไรเอาอะไรมาค้ำประกันทางด้านกลุ่ม G7 บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันงั้นก็เอาผลกำไรของทรัพย์สินรัสเซียเนี่ยที่ถูกสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับเขาอายัดเอาไว้กว่า300,000 ล้าน300,000 ล้านยูโรเนี่ยนะครับหรือว่าประมาณ11 ล้านบาทเนี่ยนะครับเอาทรัพย์สินตรงนี้เอาดอกผลตรงนี้เป็นตัวค้ำประกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยมีงบประมาณในการไปใช้จ่ายเพื่อทำสงครามต่อกับทางด้านรัสเซียเรื่องนี้ปรากฏว่าในที่สุดนั้นเนี่ยครับทางด้านฝั่งของสำนักงานประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสก็เห็นพ้องต้องกันบอกว่าจะจัดสรรเงินเนี่ย50,000 ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนก่อนสิ้นปีนี้นะครับในขณะที่อังกฤษนั้นก็เตรียมประกาศการช่วยเหลือครั้งใหม่จำนวน310 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะให้กับทางด้านยูเครนเช่นเดียวกับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการในการที่จะจัดสรรงบประมาณบางส่วนให้กับยูเครนเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวจะมีการประชุมสันติภาพนานาชาติซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นที่สวิตในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะผู้นำยูเครนได้พบหารือกับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุนะคะเกี่ยวกับการประชุมสันติภาพนานาชาตินี่แหละค่ะและก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่ารัฐบาลของซาอุจะเข้าร่วมการประชุมนี้หรือไม่อย่างไรเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งซาอุเองทรงต้อนรับเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนที่พระราชวังค่ะโดยเซเลนสกี้ได้ระบุนะคะว่าการหารือกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเกี่ยวกับการประชุมสันติภาพนานาชาติครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นที่สวิตระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีความหวังว่าการประชุมครั้งสำคัญจะสามารถปูทางไปสู่การสร้างสันติภาพที่แท้จริงให้กับยูเครนได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะยังไม่มีรายงานหรือว่าไม่มีความชัดเจนนะคะว่าฝั่งของซาอุซึ่งกำลังจะมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันจะเข้าร่วมการประชุมที่สวิตหรือไม่ค่ะและหากเข้าร่วมเจ้าชายโมฮัมเหม็ดจะเสด็จไปทรงร่วมด้วยพระองค์เองหรือไม่หรือว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในนามของรัฐบาลไปนะคะเราย้อนกลับไปช่วงเดือนกันยายนปี 2565 ค่ะรัฐบาลของซาอุมีบทบาทสำคัญในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจากการทำหน้าที่เป็นคนกลางให้มีการปล่อยตัวทหารรับจ้างต่างชาติที่สู้รบอยู่ในยูเครนโดยผู้ที่รับการปล่อยตัวรวมไปถึงพลเรือนสหราชอาณาจักร 5 คนและพลเรือนสหรัฐ 2 คนซาอุเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในยูเครนนะคะเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วค่ะและจีนก็เข้าร่วมหารือครั้งนั้นด้วยแต่รัฐบาลจีนไม่ได้เข้าร่วมการประชุมที่สวิตนะคะในครั้งนี้ค่ะครับก็น่าสนใจนะฮะเซเลนสกี้นั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าเดินสายอย่างหนักเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่ที่เยอรมนีหลังจากนี้ก็บินไปที่ซาอุดิอาระเบียแล้ววันนี้เนี่ยครับเซเลนสกี้ก็จะไปโผล่ที่การประชุมกลุ่ม G7 ที่อิตาลีนะครับก็เรียกว่าเดินสายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ15-16เซเลนสกี้ก็จะไปที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองลูเซิร์นไปประชุมสันติภาพนานาชาตินะฮะที่บอกว่าจะทำให้สงครามนั้นยุติแต่หลายฝ่ายก็บอกว่ามันเป็นการประชุมที่ปาหีเพราะว่าไม่ยอมเชิญคู่ขัดแย้งอย่างรัสเซียเนี่ยเข้าร่วมการประชุมด้วยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีผู้นำกี่ประเทศที่จะเข้าร่วมประชุมนะครับแม้แต่โจไบเดนนะครับมาประชุมที่อิตาลีแต่ไม่ไปประชุมที่เมืองลูเซิร์นของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่าส่งคามาลาแฮร์ริสนั้นมาประชุมแทนนะครับในขณะที่ทางด้านโจไบเดนผู้นำสหรัฐเนี่ยครับกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนกี้นะครับก็ได้เข้าลงนามในข้อตกลงความมั่นคงทวิภาคีระยะ10 ปีข้อตกลงดังกล่าวนั้นเป็นการลงนามนอกรอบการประชุมกลุ่ม G7 ที่อิตาลีในแถลงการนั้นก็บอกว่าให้ยูเครนเนี่ยมั่นใจนะครับในความมั่นคงทั้งสองฝ่ายตระหนักดีว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องมีกำลังทหารที่สำคัญมีความสามารถที่แข็งแกร่งและการลงทุนที่ยั่งยืนในอุตสาหกรรมด้านกลาโหม
สอดคล้องกับมาตรฐานนาโต้สหรัฐเนี่ยตั้งใจจะจัดหาอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ระยะยาวรวมถึงการฝึกอบรมให้คำปรึกษาเรื่องของหน่วยสืบราชการลับความมั่นคงอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นรักษาอธิปไตยของตัวเองเอาไว้ได้อย่างอิสระนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับในส่วนของเซเลนกี้ก็ยังได้มีการเปิดเผยว่ายูเครนได้ลงนามข้อตกลงเดียวกันนี้เนี่ยกับทางด้านญี่ปุ่นนะครับเป็นการตกลงด้านความมั่นคงระยะเวลา10 ปีโดยในปี 2024 ญี่ปุ่นนั้นจะให้เงินเนี่ยครับ 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกับยูเครนและจะให้การสนับสนุนต่อไปตลอดระยะเวลา10 ปีของข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมถึงความร่วมมือทางเทคนิคและก็ทางด้านการเงินอีกด้วยครับน่าสนใจทีเดียวที่อาร์เจนตินาปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงของประชาชนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดการสลายการชุมนุมนะครับคว้างระเบิดขวดใส่กันนะใช้เรื่องของการสลายการชุมนุมเกิดความรุนแรงพอสมควรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือทางด้านวุฒิสภาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขามีการดำเนินการญัตติเนี่ยในการที่จะทำการปฏิรูปเรื่องของเศรษฐกิจที่มีการนำเสนอโดยทางด้านประธานาธิบดีคาร์เบียมิเล่นะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายขวาเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจตั้งแต่ตัวเขาเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งเขาก็บอกเนี่ยว่าเขาจะทำ1 2 3 4 5โดยเฉพาะเนี่ยครับการไปลดตำแหน่งข้าราชการลงไปเนี่ยครับราวๆเนี่ยครับประมาณ 50,000 ตำแหน่งทั่วทั้งประเทศปรับลดคณะรัฐมนตรีลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วทีนี้เข้าไปสู่เรื่องของสมาชิกวุฒิสภาก็คือในขั้นของสวนะครับในขั้นของสวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเสียงสนับสนุนกับเสียงคัดค้านเนี่ยมัน36 กับ 36เท่ากันพอเท่ากันนี้จะทำยังไงก็จะต้องตัดสินด้วยเสียงของประธานสภาของประธานวุฒิสภาปรากฏว่าประธานวุฒิสภานั้นเห็นด้วยในการที่จะมีการปฏิรูปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจใหม่ปรากฏว่านั่นแหละครับพวกที่เขาคัดค้านว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ของผู้นำเนี่ยนะครับก็เลยกลายออกมาประท้วงแล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับเกิดการเผชิญหน้ากันมีการขว้างระเบิดขวดนะครับเผารถยนต์ด้วยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ต้องใช้วิธีการสลายชุมนุมนี่ฮะใช้แบบนี้เลยครับนี่ฮะเข้าไปก็ใช้น้ำแรงดันสูงนั้นฉีดใส่นะครับท้ายที่สุดนั้นปรากฏว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วหนึ่งในที่ผู้ได้รับบาดเจ็บในนั้นเนี่ยก็คือเป็นสสของฝ่ายค้านเนี่ยอยู่5 คนด้วยนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานประธานาธิบดีของมิเล่นั้นออกแถลงการนะครับขอบคุณกองกำลังความมั่นคงที่บอกว่านี่เป็นการปราบปรามผู้ก่อการร้ายแล้วก็กล่าวหาว่าคนเหล่านี้เนี่ยกำลังต้องการก่อรัฐประหารร่างกฎหมายนี้ได้รับเสียงต่อต้านอย่างรุนแรงนะครับหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรในเดือนเมษายนมีการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายสาธารณะเนี่ยถูกลดลงพอสมควรนอกจากนั้นเนี่ยครับปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการลดเงินอุดหนุนเชื้อเพลิงแล้วก็การขนส่งแล้วก็ประเทศนั้นกำลังเจอกับภาวะเงินเฟ้อเนี่ยในอาร์เจนตินาตอนนี้แตะระดับ 300% ครับค่อนข้างสูงเลยนะคะเงินเฟ้อนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ